และแล้วก็ถึงเวลาอาหารกลางวันนะครับนี่คือเฮือนเพนสองเฮือนเพนนี่ก็จะเป็นอาหารเหนือนะครับต้นตำรับนะครับสังเกตได้ว่ามีแต่อาหารเหนือนะครับตั้งแต่แกงต่างๆถึงดุ้นต่างๆแล้วก็ไก่ต่างๆครับมีแคบหมูนานาพันธุ์นะครับแคบหมูกระจกนะครับแคบหมูไม่กระจกน้ำพริกแดงและอื่นๆนะครับแคบหมูเมืองค่ะอ๋อแคบหมูเมืองนะครับขอโทษครับแคบหมูเมืองนะครับอันนี้เป็นแคบหมูไร้มันไร้มันนะครับแต่ว่าทำในเมืองนะครับเอ๊ะมีไส้อั่วด้วยไส้อั่วนะครับของดีร้านเฮือนเพนครับเราจะเดินกันทางกันต่อมาตรงนี้นะครับก็จะมีศิลปะล้านนานานาพันธุ์นะครับเป็นศิลปะเก่าแก่ของร้านเฮือนเพนนะครับครับค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับได้อารมณ์ของความเป็นเมืองรวมถึงเพลงบรรเลงเฮ้เฮ้นะครับเข้ามาข้างในก็จะมีแอร์เรียที่ติดแอร์นะครับแล้วเราก็จะมาเจอทีมงานซึ่งกำลังคุยธุรกิจพันล้านกันอยู่นะคุยเรื่องมอเตอร์ไซค์เอามอเตอร์ไซค์เหรอไม่รู้เลยขี่แล้วแทบก็เลยรอเดี๋ยวเราจะรออาหารมากันนะครับไม่รู้ตัวนี่นะครับมีเรียกอะไรออเดอร์รวมแคบหมูแล้วก็ไก่เอ๊ะแหนมซี่โครงของไทยรวมถึงชั้นนี้ของผมนะครับเป็นอะไรนะข้าวซอยหมี่กรอบล้วนๆนะครับมีใจมอบให้เธอฐานะทำงานได้ครับไม่กินพื้นที่จะพาไปซิ่งเหรอเอ๊ะเข้าอีเวนต์เขามีพรุ่งนี้วันเดียวนี่คือข้าวซอยหมี่กรอบที่สั่งมานะครับกับอาหารนานาพันธุ์ผมจะกินข้าวซอยหมี่กรอบนะครับเริ่มต้นด้วยการคีบเส้นหมี่กรอบเอ้ยคุณเพียงสวยนะคุณคีบยากหน่อยจะกินแล้วนะฮะสบายเขาชาติหมี่กรอบนี่เหมือนหมี่กรอบเยอะเลยเนี่ยเราลองตามด้วยน้ำข้าวซอยหน่อยสิถ้าเกิดเป็นภาษาฝรั่งเนี่ยเขาต้องเรียกว่า creamy หรือว่าเข้มข้นนะครับคือข้าวซอยเนี่ยค่อนข้าง creamy มากขอยังนี่ไม่อร่อยก็ทำให้อร่อยได้เนี่ยขอแจ๊บดังหน่อยนะครับเพื่อจะได้สังเกตว่าสร้างความอร่อยละมุนมากเลยคือคำว่าละมุนของผมเนี่ยคือมันแล้วมันนัวมันอร่อยมากครับเดี๋ยวผมจะหาเนื้อสักชิ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นข้าวซอยเนื้อมาลองรีวิวดูเจอแล้วนี่คือเนื้อนะครับแฟนครับผมแล้วกินชิ้นใหญ่ใช้ได้เชียวทานแล้วนะเดี๋ยวชิบหายเป็นข้าวซอยเนื้อที่เหนียวมากอันนี้แบบเราไม่ใช้สลิงไม่ใช้สตันเรารีวิวกันจริงๆเช้าอยู่ไม่เปื่อยคือแบบเคี้ยวยันพรุ่งนี้ยังไม่ละลายอ่ะมอนยังไม่ทำไปเดี๋ยวที่หายเลยคือข้าวซอยเนื้อนี่ไม่ใช่ตรงแอนนะตอนนี้มันถึงเนื้อนอกเหรอผมนึกถึงหมอกถนัดแดดเนื้อเคี้ยวก่อนนะครับจะขอความสำเร็จมากเลยนะนี่คือเครื่องเคียงนะครับของข้าวซอยขออนุญาตคีบเครื่องเคียงนิดนึงส่วนตัวผมเนี่ยจะกินแค่หอมแดงเด็กๆน่าหันเนอะผมหมดไปง่ายเลยคนดังมากหมื่นตัว